ทดสอบครับสกิทซองไฟครับเป็นวงจรลูกใสครับลูกค้าทิ้งไว้นานเลยครับพอดีคนมากผมจะต่อไฟตรงเข้าไปเลยนะครับคือประหลอดน่าจะเสียหมดแล้วล่ะมันจะต่อเป็นไฟตรงเบิ่งนะครับเป็นเบอร์6กับเครื่องติดนะครับที่นี่เขามาลองเครื่องจับนะครับเพราะวงจรลูกใสนี่เป็นเครื่องที่จับยากที่สุดครับกล้องรุ่นนี้อยู่ตำแหน่งประมาณ750ครับถึง8 1 2 3 1 2 3 4ผมจะตั้งลักที่ช่องที่4นะครับ750หรือ710เครื่องพวกเขานะครับเดี๋ยวมันจะไปช่องที่5เลยครับเงียบกิ๊บครับไปช่องที่6เลยครับนี่ก็อยู่810ครับบ่ติดนะครับถ้าเฮาใส่เครื่องมอเตอร์จะบ่สามารถจะรับได้เลยครับแม้แต่สัญญาณยังบ่เข้าเลยครับถ้าใส่หูล่ะครับแล้วปิดเครื่องเปิดไมค์นะครับจะเห็นสัญญาณออกมาแล้วครับพอต่อหูฟังเนี่ยเขาจะเห็นสัญญาณออกมาทันทีครับช่องที่4ครับตำแหน่ง750ครับเดี๋ยวไปช่องที่5เลยครับแต่สัญญาณบ่บอกนะครับเครื่องยังวิ่งคือเก่าครับเดี๋ยวผมจะลองระยะใกล้ๆนะครับช่องที่4ที่5ครับเป็นตำแหน่งของ750ถึง810ครับเดี๋ยวมันเทระยะไกลถ้าเสียบหูฟังนี่เขาจะได้เลยนะครับสัญญาณติดแน่นอนเลยครับสัญญาณนี่ติดแน่นอนครับก็ถ้ามีเบอร์บางก็เล่นเบอร์บางได้ครับแต่มันจะกลับไปยืดช่องที่4ใหม่ครับเมื่อกี้เป็นช่องที่5โอ้ช่องที่4ตัวนี้เป็นช่องที่5ครับช่องที่5
เดี๋ยวลอง2.5เสียงเขานะครับแต่เครื่องบดติดเลยครับไฟยังอยู่ที่เก่าครับนี่คือ2.5นะครับ2.6ครับบดติดนะครับ2.6ตำแหน่งจะอยู่ช่องที่4ที่5ครับคือตำแหน่งนี้จะเป็น710ถึง8ครับถึง810ตอนปลายๆครับเดี๋ยวลองอีก1ครั้งครับไปช่องที่4เลยครับไปช่องที่4เลยครับนี่คือช่องที่4ครับช่องที่เขาใส่งานจับ710 750ครับเครื่องของเขาจะทำงานปกตินะครับแต่ว่าเครื่องจับนี่นิ่งนอกจากเขาจะฟังเสียงครับเสียงเขาขนาดนี้คิดว่าลูกค้าที่เคยถามมานะครับว่าลูกใสก็คงจะหายสงสัยนะครับเพราะว่าภาพมันก็ฟ้องบรรยายให้เฮาฮู้อยู่แล้วนะครับว่ามันได้หรือบ่ได้ไปช่องที่5ครับช่องที่4ที่5ติดครับในเครื่องเขาครับ1 2 3 1 2 3 4ถ้าใส่หูแล้วตั้งหลักอยู่ที่ช่องที่4ครับที่4ก็ที่5ถ้าเจอลูกใสนะครับใส่หูฟังแล้วเครื่องนิ่งครับนิ่งเฉยเครื่องรับเขาเองจะทำงานครับ
โอเคครับผมประมาณนี้ครับ สรุปได้เลยครับ นี่คือวงจรลูกใสเลยครับนี่ที่อยู่ในเตาส่องไฟเนี่ยครับเตาส่องไฟเตาส่องพานเนี่ยเป็นวงจรลูกใสครับ ถ้าเครื่องที่ติดหูฟังแล้วนะครับ ให้เช็คอยู่ที่ช่องสัญญาณของ7ครับ750ช่องที่4ที่5ครับเช็คได้เลยครับ เจอเสียงแน่นอนครับ โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆครับ